โจโฉก็จึงตอบว่าอันเมืองกิจิ๋วนั้นเสบียงอาหารก็บริบูรณ์ทั้งสินโพยก็มีสติปัญญาอยู่ซึ่งเราจะยกไปรบพุ่งหักหาเอาโดยเร็วนั้นยังไม่ได้ด้วยเทศกาลเนี่ยเป็นหน้าข้าวโพดสารีสุขอาณาประชาราษฎรจะได้ความเดือดร้อนด้วยกองทัพเราดังนั้นเราจะตั้งมั่นอยู่ก่อนเพื่อให้ราษฎรทั้งปวงเกี่ยวข้าวให้แล้วเสร็จแล้วเราจึงจะยกทัพไปตีเอาก็จะได้โดยสะดวกนี่ท่านโจเมงเตโฉนี่ยังมีความคิดถึงอาณาประชาราษฎรคือถ้าการเคลื่อนทัพนับขบวนเป็นหมื่นคนเนี่ยมันก็ต้องเหยียบย่ำข้าวกล้าในนากันแหลกรานไปหมดละและขณะนี้ข้าวก็สุกแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วก็จริงจะให้ชาวบ้านราษฎรเก็บเกี่ยวให้เสร็จแล้วเสียก่อนนั่นแหละขณะนั้นน่ะมาชายก็ถือหนังสือของซุนฮกมาให้แก่โจโฉรับหนังสือซุนฮกมาอ่านดูซุนฮกนี่อยู่รักษาเมืองฮูโตโจโฉรับหนังสือมาอ่านดูเป็นใจความสำคัญทีเดียวความว่าหนังสือซุนฮกมีมาถึงมหาอุปราชด้วยข้าพเจ้าได้ทราบว่าบัดนี้เล่าปีไปอยู่เมืองยีหลำซ่องสุมทหารได้ประมาณ50,000 เศษเล่าปีแจ้งว่ามหาอุปราชยกกองทัพมาทำสงครามด้วยอ้วนเสี่ยวเล่าปีจึงให้เล่าเพกอยู่รักษาเมืองยีหลำตัวเล่าปีนั้นยกกองทัพตลบหลังจะมาตีเอาเมืองฮูโตขอให้ท่านมหาอุปราชเร่งยกกองทัพกลับมารบพุ่งป้องกันเมืองไว้เถอะนี่ใจความอย่างนี้แปลว่ารังตนถูกศัตรูโจมตีนะสิโจโฉได้แจ้งในหนังสือของซุนฮกแล้วก็ตกใจยกกองทัพถอยมาถึงแม่น้ำฮ่องโหก็แต่งให้โจหองเนี่ยคุมฐานตั้งค่ายขัดตาทัพอยู่ณที่นี่แล้วโจโฉก็ยกทัพตัดทางไปสกัดกองทัพเล่าปีบัดนี้จะหันมากล่าวทางข้างฝ่ายเหล่าปีกวนอูเตียวหุยกันบ้างละทีนี้โจโฉรบกับอ้วนเสี่ยวนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไรนักจะเรียกว่ามือไม่ทัดเทียมกันก็ได้นี่โจโฉรู้ข่าวเล่าปีจะมาตีฮูโตนี่ยกทัพมาสกัดละทีนี้ข้างฝ่ายเหล่าปีกวนอูและตอนนี้ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งติดตามมาด้วยเล่าปีกวนอูเตียวหุยและจูลงนี่คุมฐานประมาณ50,000 เศษยกมาจะตีเอาเมืองฮูโตจริงๆแหละนี่ก็ตามข่าวที่ซุนฮกได้มาเป็นข่าวจริงไม่ใช่ข่าวเท็จไม่ใช่กลลวงละรอบปีกวนอูเตียวหุยจูลงครั้นนำทัพมาถึงตำบลเขาชองสันก็รู้ว่าโจโฉเนี่ยยกทัพมาเสียแล้วเหล่าปีก็อยู่ฐานตั้งมั่นไว้เป็น3 ค่ายค่ายกลางนั้นเหล่าปีกับจูล่งคุมฐานรักษาอยู่ค่ายตะวันออกให้กวนอูคุมฐานอยู่รักษาค่ายตะวันตกให้เจ้าเตียวอีเต้หุยจอมมุทะรุอยู่รักษาส่วนเหล่าปีอยู่กับจูล่งเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเหล่าปีกับจูล่งเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแนบแน่นสนิทกันอยู่มากทีเดียวโจโฉครั้นนำทัพมาถึงเขาชองสันรู้ว่าเราปีมาตั้งค่ายอยู่ก็ขับม้าขึ้นไปใกล้หน้าค่ายเราปีและฐานร้องเรียกเราปีมาเจรจาด้วยเราปีได้ยินดังนั้นก็ขี่ม้าพาฐานออกมายืนหน้าค่ายโจโฉเห็นเราปีออกมานี่โจโฉนี่ต้องโกรธแค้นเราปีมากเป็นธรรมดาละ
ก็เรียกได้ว่าเคยเอารอบปีมาอุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูไว้อย่างดีแล้วก็หนีออกไปตั้งตัวเป็นใหญ่จะเป็นกบฏต่อหูโตแหละโจโฉนี่ก็แท้มาชี้หน้าเราปีเลยทีเดียวเนี่ยเป็นการดูถูกกันอย่างที่สุดละเอาแท้มาชี้หน้าเนี่ยแล้วก็ร้องว่าเล่าปีตัวกูน่ะมีคุณได้เลี้ยงดูมึงถึงขนาดเหตุใดมาทรยศคิดร้ายต่อกูเป็นหลายครั้งโจโฉร้องด่าไปอย่างนี้เล่าปีก็ร้องตอบว่าซึ่งมึงเลี้ยงดูกูนั้นก็เพราะพระเจ้าเฮียนเตน่ะโปรดกูทุกวันนี้มึงเป็นมหาอุปราชก็แต่ชื่อและน้ำใจมึงนั้นเป็นศัตรูราชสมบัติตัวกูเป็นเชื้อพระวงศ์ตั้งใจกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งกูคิดร้ายต่อมึงนั้นก็เพราะพระเจ้าเฮียนเต้ได้รับความเดือดร้อนพระทัยจึงทรงพระอักษรด้วยพระโลหิตมาให้กูกำจัดมึงเสียกูจึงคิดที่จะทำร้ายมึงก็เพราะเหตุนี้เอาเราปีก็โต้ตอบไปด้วยเหตุผลอันนี้ซึ่งก็เป็นเหตุผลของสองฝ่ายสองด้านนี่มีเหตุผลของตนอยู่อย่างนี้แหละมันก็จริงด้วยกันทั้งสองแหละโจโฉได้ฟังก็โกรธให้เข่าทูเร่งขับม้าออกไปจับตัวเล่าปีให้ได้เข่าทูควบม้ามาทีเดียวแต่จูร่งหรือจะยอมจูร่งเห็นดังนั้นก็ขับม้ารำทวนออกรบด้วยเข่าทูสู้กันได้30 เพลงยังไม่แพ้ไม่ชนะกันก็พอดีเข่าทูได้ยินเสียงโห่ร้องอื้ออึงแลไปข้างทิศตะวันออกนั่นสิเจ้ากวนหยุนฉางอูคุมทหารรบหักเข้ามาข้างทิศตะวันตกเจ้าเตียวอีเต้หุยคุมทหารรบเป็นทัพกระนาบกระนำหนักเข้ามาเข่าทูก็เข่าทูแหละเห็นว่าจะต้านทานมิได้สิก็รู้อยู่ฝีมือกวนอูนี่เป็นอย่างไรเนี่ยเข่าทูรู้แน่ละแต่ตนประท่ากับจูร่งเนี่ย30 เพลงก็ทำอะไรจูร่งไม่ได้บัดนี้มีทัพกระนาบมาทั้งสองข้างนี้จะต้านทานมิได้แล้วก็ชักมาถอยฝ่ายกวนอูเตียวหุยและจูร่งเห็นได้ทีดังนั้นก็ขับฐานไล่ฆ่าฟันฐานโจโฉล้มตายแตกตื่นเป็นอันมากทีเดียวโจโฉนั้นก็ต้องนำฐานทางปวงหนีกลับเข้าค่ายได้ก็ให้ตั้งรักษาค่ายมั่นคงไว้ฉะนั้น พอเวลาพบค่ำลงวันนั้นเราปีกวนอูเตียวหุยจูร่งเนี่ยก็พากันกลับเข้าค่ายละครั้นรุ่งขึ้นเช้าเราปีค่อยจูร่งคุมฐานไปร้องท้าทายถึงหน้าค่ายโจโฉเอาจูร่งก็ไปร้องท้าทายแต่ก็ไม่มีผลอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือทางฝ่ายโจเม้งเต้โฉไม่ได้ออกมารบด้วยเช้าหนึ่งก็แล้วอีกเช้าหนึ่งก็แล้วจนอีกเช้าหนึ่งคือ3 วันจูร่งคุมฐานไปร้องด่าท้าทายก็ไม่เป็นผลประการใดเลยคือว่าโจโฉไม่ได้ออกมารบพุ่งด้วยเราปีก็ให้เตียวหุยบ้างให้เตียวหุยคุมฐานไปร้องท้าทายซ้ำอีกเป็นหลายวันโจโฉก็นิ่งอยู่แต่ในค่ายนี่โจโฉนี่ได้รับการยกย่องจากศัตรูเป็นผู้ชำนาญในการสงครามการไม่ออกมารบด้วยนี่ก็เป็นเรื่องของความชำนาญในการสงครามเหมือนกันคืออย่างน้อยสุดเล่าปีก็สงสัยคิดเกรงไปเลยทีเดียวว่าโจโฉนี่จะทำกลศึกประการใดอย่างไรก็มิรู้ก็พอดีมาชายมาบอกแกเล่าปีว่าบัดนี้กงเต๋าคุมเสบียงมาส่งกองทัพท่านถึงกลางทางทหารโจโฉล้อมไว้เป็นอันมากเล่าปีได้ฟังก็ตกใจก็จึงรู้ทีเดียวว่านี่โจโฉทำกลศึกชะเนี้ยนิ่งอยู่ไม่รบพุ่งดังนี้ก็ด้วย
ส่งทหารไปตีตัดเสบียงเรานั่นเองเหล่าปีค่อยเตียวหุยคุมทหารไปช่วยกงเต๋าเตียวหุยก็รับคำแล้วก็ขมับลาเหล่าปีไปเดี๋ยวว่าเตียวหุยออกไปช่วยกงเต๋าละก็พอดีมาใช้คนหนึ่งเข้ามาบอกแกเหล่าปีว่าบัดนี้แห่หัวตุ้นนี่สิงตาเดียวขุนพลคู่ใจโจโฉนี่คนสำคัญบัดนี้แห่หัวตุ้นคุมทหารยกไปตีเมืองยีหลำได้รบพุ่งกันเป็นสามารถนี่ไงแผนของท่านโจเมงเต้โฉนี่ลึกซึ้งทีเดียวประทะอยู่กับเหล่าปีอยู่อย่างนี้ล่อให้เหล่าปีอยู่ที่นี่ส่งกองหนึ่งไปตีเสบียงส่งอีกกองหนึ่งไปตีรังเดิมของเหล่าปีคือเมืองยีหลำนี่รายงานว่าอย่างนี้เหล่าปีก็ตกใจก็จริงว่าเมืองยีหลำเสียแล้วครอบครัวเราก็จะเป็นอันตรายแล้วเหล่าปีก็จึงให้กวนอูคุมฐานไปช่วยเหล่าเพชรณเมืองยีหลำรักษาเมืองยีหลำและครอบครัวไว้ให้ได้กวนอูก็คำนับราเหล่าปีคุมฐานรีบไปเตียวหุยไปรักช่วยทางกองเสบียงกวนอูไปช่วยเมืองยีหลำเหล่าปีอยู่ข้างนี้พร้อมด้วยจูลงครั้นอยู่มา2 วันมาชายก็มาบอกกับเหล่าปีว่าบัดนี้แห่หัวตุ้นตีเมืองยีหลำได้ซะแล้วเหล่าเพชรหนีออกจากเมืองได้กวนอูซึ่งท่านให้ไปช่วยนั้นก็ถูกกองทัพแห่หัวตุ้นล้อมไว้อันว่าเตียวหุยซึ่งยกไปช่วยป้องกันเสบียงน่ะก็ตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมระหว่างกองทัพโจโฉนี่ฝีมือนี่ต่างกันทีเดียวเหล่าปีกับโจโฉนี่โจโฉนี่วางแผนการเหนือเหล่าปีเรียกว่าเหล่าปีเพลียงพล้ำยังหนักเลยทีเดียวเมืองสำคัญของตนก็เสียแล้วกวนอูก็ถูกล้อมเตี้ยวหุยก็ถูกล้อมเหล่าปีได้ฟังรายงานจากมาชายจนก็ตกใจมีความทุกข์เป็นอันมากคิดจะถอยทัพกลับก็เกรงว่าโจโฉจะคุมทหารติดตามตีกระหน่ำเอาพวักพวงทีเดียวก็พอดีทหารเข้ามาบอกอีกว่าบัดนี้เขาทูคุมทหารมาร้องท้าทายถึงหน้าค่ายแล้วเรื่องราวของสามก๊กในตอนนี้พอจะพูดได้ว่าโจโฉกับเหล่าปีเริ่มประทะกันละว่ากันอย่างนี้เถอะนะครับเหล่าปีตอนนี้ก็มีกวนอูเตียวหุยจูล่งแล้วแต่เราว่ากันตามประสาของเรานะครับตัวเอกตัวสำคัญของเรื่องทีเดียวยังไม่โผล่สักทีฮกหลงนะครับมังกรผู้ซ่อนกายจูกัดเหลียงคือคงเบ้งยังไม่ปรากฏกายยังไม่ปรากฏกายเอากันว่าตอนนี้เหตุการณ์สู้รบกันนะก็เขาทูจูร่งก็รบกันเอาแต่ว่าแผนของโจโฉเหนือกว่าเหล่าปีโจโฉรบอยู่อย่างนี้พอแพ้โจโฉทำเงียบเหล่าปีส่งจูล่งไปด่าท้าทายเตียวหุยไปท้าทายซ้ำ3 วัน3 คืน7 วัน 7 คืนโจโฉก็เฉยแต่เปล่านะเฉยเนี่ยโจโฉไม่เฉยเปล่าหรอกโจโฉเล่นทรงแห่หัวตุ้นอ้อมไปขย่ำยีหลำของเหล่าปีซะแล้วละว่ากันอย่างนี้นี่แห่หัวตุ้นได้เมืองยีหลำแล้วเหล่าเพชรผู้รักษาเมืองต้องหนีเตลิดเปิดเปิงกวนอูก็ไปถูกแห่หัวตุ้นล้อมไว้เตียวหุยที่ไปช่วยป้องกันเสบียงก็ตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมของโจโฉอีกด้วยนี่สถานการณ์ของเหล่าปีย่ำแย่ทีเดียวละเอา
เล่าปีได้ทราบสภาวะของตนเช่นนี้เนี่ยตกใจมากทีเดียวคือว่าเมืองยีหลำก็เสียกวนอูถูกแฮหัวตุ้นล้อมเปียวหุยก็ตกเข้าไปอยู่ในระหว่างทัพโจโฉนี่ดูเถอะ3 ประการสำคัญเลยทีเดียวเราปีตกใจมีทุกข์เป็นอันมากคิดจะถอยทัพกลับก็เกรงโจโฉจะคุมทหารตามตีก็พอดีขณะนั้นฐานเข้ามาบอกว่าบัดนี้เขาทูฐานเอกโจโฉคุมฐานมาร้องท้าทายถึงหน้าค่ายเขาทูคุมฐานมาร้องท้าทายถึงหน้าค่ายนี่ก็แผนการยุทธของโจเม้งเต้โฉเนี่ยล้ำลึกละโจโฉนี่ชำนาญในการสงครามมากจริงๆขณะที่กระทำให้สถานการณ์ของเหล่าปี่ย่ำแย่ไปทุกประการแล้วก็จะบทขยี้เหล่าปี่ต่อไปในตอนนี้ละเหล่าปี่นี่เมื่อได้แจ้งเขาทูมาร้องท้านี่ก็ไม่อาจจะยกออกไปสู้รบได้ก็ต้องให้ฐานรักษาค่ายมั่นอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรอับจนครั้นเวลากลางคืนประมาณ2 ยามเศษเราปีค่อยตระเตรียมทหารพร้อมแล้วค่อยทหารเดินเท้ายกออกทางหลังค่ายก่อนคือหนีและเล่าปีก็พาฐานขี่ม้าทั้งปวงคือฐานม้าหนีออกจากค่ายไปเป็นระยะทางประมาณ50 เส้นก็ได้เห็นฐานกองหนึ่งจุดคบเพลิงสกัดทางไว้เป็นอันมากแล้วก็ได้ยินเสียงร้องกำชับว่าอย่าให้เล่าปีหนีไปได้มหาอุปราชมาคอยอยู่เป็นหลายวันแล้วนี่โดนแผนโจโฉเขาอีกสิเล่าปีก็ตกใจไม่รู้จะหนีไปทางใดได้ละจูล่งผู้ซื่อสัตย์จงรักภักดีเป็นที่สุดหัวใจยอดทหารกล้าที่แสนจะสุภาพและบริสุทธิ์ผู้นี้ได้เข้าหาเล่าปีแล้วพูดว่าขอท่านอย่าตกใจจงขับม้าพาทหารตามข้าพเจ้ามาเถิดข้าพเจ้าจะรบฝ่าพาท่านออกไปให้จงได้นี่จูรงออกมารับคำอย่างกล้าตายโดยไม่ต้องขอร้องแต่ประการใดเลยเรียกว่าจูรงถวายชีวิตให้เลยทีเดียวก็พอดีขณะนั้นเขาถูกคุมฐานตามมาจูรงก็ขับม้าเข้ารบกับเขาถูเป็นการป้องกันแล้วก็พาเล่าปีและฐานวงตีฝ่าวงล้อมของโจโฉออกไปนอกจากเขาทูแล้วก็มีอีกินลิเตียนนี่ฐานฝีมือดีโจโฉทั้งนั้นคุมฐานตีกระหนาบเข้ามาเป็นตะรุมบอลอีกด้วยเล่าปีเห็นจวนตัวนะก็ต้องทิ้งจูโล่งกับฐานทั้งปวงเสียขับม้าเร็ดรอดออกมาได้แต่ผู้เดียวเราจะกล่าวว่าหนีเอาตัวรอดแต่ผู้เดียวก็คงไม่ผิดเราปีรีบหนีไปทางซอกเขาพอเวลารุ่งเช้าทหารกองหนึ่งยกติดตามมาประมาณ3,000 เศษเล่าปีเห็นก็ตกใจชักม้าเข้าแอบเนินเขาอยู่ครั้นฐานนั้นเข้ามาใกล้เล่าปีก็ได้เห็นว่าเป็นเล่าเพกกับซุนเขียนบิโต๊กบิฮองและกันหยงนี่พวกเสียเมืองยีหลำไงพาครอบครัวทหารทั้งปวงมาเล่าปีก็ค่อยคลายใจเล่าเพกก็เข้ามาหาเล่าปีบอกแกเล่าปีว่าแฮหัวตุ้นเจ้าสิงตาเดียวแฮหัวตุ้นมีฝีมือกล้าหาญนักคุมทหารไปล้อมเมืองยีหลำไว้เป็นอันมากข้าพเจ้าต้านทานมิได้จึงพาครอบครัวท่านหนีมาแฮหัวตุ้นคุมฐานตามมาถึงกลางทางก็ได้มาพบกวนอูได้รบพุ่งต้านทานเข้าไว้พวกข้าพเจ้าจึงหนีมาได้คือกวนอูไปต้านทานไว้ให้เองเล่าปีได้แจ้งนั้นก็ถามว่าแล้วบัดเนี่ยกวนอูน่ะอยู่แห่งใดจึงไม่มาพร้อมกันหรอกเล่าเพชรก็บอกว่าท่านอย่าวิตกเลยกวนอูน่ะหาได้เป็นอันตรายไม่ป้องกันตามมาข้างหลังท่านจงรีบหนีไปพ้นภัยก่อนเถอะ
เหล่าปีก็พาครอบครัวและฐานทั้งปวงหนีลัดไปทางข้างทิศใต้หนีไประยะทางประมาณ50 เส้นก็ไปพบเตียวครับนี่ทหารเก่าของอ้วนเสี่ยวนะแต่ก็คับใจอยู่กับอ้วนเสี่ยวไม่ไหวจึงมาสามิภักดิ์อยู่กับโจโฉก็เรียกว่าพบเตียวครับฐานโจโฉคุมฐานมาสกัดอยู่เตียวครับก็ร้องว่าให้เล่าปีเร่งลงจากหลังม้าไม่ให้เราจับตัวมัดเสียโดยดีตัวจริงจะรอดจากความตายในครั้งนี้ได้เล่าปีได้ฟังนั้นก็ตกใจถอยมาก็พอดีเห็นโกหลำนี่ฐานกล้าฝีมือดีของอ้วนเสี่ยวที่มาอยู่กับโจโฉอีกคนหนึ่งโกหลำคุมฐานตามมาข้างหลังอีกเป็นอันมากเล่าปีเห็นกองทัพหน้าหลังกระนาบไว้เช่นนั้นคิดเป็นห่วงครอบครัวก็ทอดใจใหญ่อับจนแงนหน้าขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ร้องว่าเทพยดาให้เราเกิดมาแล้วเหตุใดไม่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเราคือไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องโทษฟ้าโทษดินกันละว่าเทพยดาเนี่ยให้เกิดมาแล้วเหตุใดไม่ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูเราแล้วปล่อยให้เราได้ทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้เราจะครองชีวิตไว้ใหญ่ให้ป่วยการเหล่าปีรำพันโทษฟ้าโทษดินเช่นนั้นแล้วก็ชักกระบี่ออกมาจะเชือดคอตัวเองให้ตายหนีทุกข์หนีกรรมครั้งนี้กันละข้างทหารทั้งปวงอยู่ใกล้ชิดเหล่าปีเห็นดังนั้นก็ตกใจต่างก็พากันวิ่งเข้าไปชิงกระบี่นั่นไว้เหล่าเพชรก็ว่าแกเล่าปีว่าท่านจะมาด่วนฆ่าตัวเองเสียใหญ่ซึ่งศัตรูตามมาทำอันตรายเนี่ยข้าพเจ้าจะขออาสารบพุ่งให้แตกให้จงได้และเหล่าเพชรก็กล่าวอาสาเช่นนั้นก็ปราดออกไปจะรบสกัดกั้นครั้นเห็นโกหลำขับม้าเข้ามาใกล้เนี่ยเหล่าเพชรก็ขับม้ารำทวนออกไปสู้รบกับโกหลำเป็นสามารถทีเดียวแต่ฝีมือเหล่าเพชรนะมิได้คารนากับฝีมือโกหลำหรอกต่อสู้กันอยู่ได้เพียงครู่ใหญ่โกหลำก็เอาทวนแทงถูกเหล่าเพชรตกม้าตายนี่เหล่าเพชรก็ไปพูดอาสาว่าจะพาเหล่าปีหนีไปพ้นภัยจงได้แต่เหล่าเพชรก็เอาตัวไปเส้นคมทวนโกหลำเสียแล้วเหล่าปีเห็นนั้นก็มีความมานะขึ้นมาคิดจะออกไปสู้ด้วยโกหลำคือความจริงเหล่าปีก็มีฝีมือไม่มีฝีมือเมื่อไหร่เพลงกระบี่สองมือของเหล่าปีนั้นเป็นที่เลื่องลือกันอยู่และด้วยแขนอันยาวกว่าธรรมดาแขนเหล่าปีนี่ยาวกว่ามนุษย์ธรรมดากระบี่ของเหล่าปีกระบี่คู่นั้นก็เป็นกระบี่ที่มีน้ำหนักมากและก็ยาวกว่ากระบี่ธรรมดาเหล่าปีเกิดมานะน้ำใจปราดไปจะสู้กับโกหลำก็พอดีได้ยินเสียงทหารข้างหลังโกหลำนู่นน่ะอึ้งขึ้นเหล่าปีแลไปก็เห็นเจ้าอัศวินม้าขาวซึ่งอยู่ในเครื่องแบบที่คร่ำคร่าอยู่นั้นคือจูล่งเหล่าปีเห็นจูล่งไล่ฆ่าฟันฐานโกหลำเข้ามาเป็นอุตรุดและจูล่งนั้นยอดฝีมือสมชื่อพอตะลุยมาถึงโกหลำได้จูล่งก็ทวนแทงถูกโกหลำตกม้าตายนี่จูล่งเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ไว้ให้ได้เหล่าปีค่อยมีความยินดีขึ้นจูล่งก็เข้ามาคำนับเหล่าปีแล้วก็ขับม้าผ่านขึ้นไปรบกับเตียวครับคือว่าโกหลำเนี่ยกับเตียวครับเนี่ยล้อมเหล่าปีไว้คนละด้านบัดนี้จูล่งประหารโกหลำคว่ำเข้าเมาสิ้นชีวิตไปแล้วก็ขับม้าตะลุยไปทางอีกด้านหนึ่งเข้ารบกับเตียวครับรบกันได้30 เพลงจูล่งไล่ฆ่าฟันทหารเตียวครับล้มตายเป็นอันมากทีเดียวเตียวครับก็จำต้องพาฐานถอยเตียวครับประทะกับจูล่งได้แต่ไม่อาจจะรอต่อสู้ด้วยฝีมือจูล่งได้ตลอด
ในที่สุดเตียวครับต้องพาฐานถอยไปตั้งสกัดอยู่ณปากทางช่องเขาส่วนเล่าปีเห็นดังนั้นก็ไม่รู้ที่จะพาทหารหนีไปทางใดดีเล่าปีไม่รู้จะพาฐานหนีไปทางใดเตียวครับก็ยังสกัดกั้นอยู่อย่างนั้นถูกรัดเตียวครับสู้จูล่งไม่ได้แต่ว่าเตียวครับก็ยังสกัดกั้นมิให้เล่าปีหนีไปได้เล่าปีก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนฝ่ายกวนอูจิวฉองและกวนเป๋งนี่ลูกเลี้ยงกวนอูจิวฉองกวนเป๋งหนีแฮวตุ้นมาได้ก็มาตามซอกเขาเห็นเตียวครับตั้งสกัดอยู่เช่นนั้นกวนอูก็คุมฐานตีกระหนาบหลังเตียวครับออกมาทีเดียวเตียวครับต้านทานฝีมือกวนอูไม่ได้เตียวครับก็พาฐานลัดทางหนีไปกวนอูก็ฝ่ามาเห็นเล่าปีมาพบเล่าปีก็เข้าไปบอกความตามที่ตนได้รบพุ่งกันมาแล้วทุกประการเล่าปีก็จึงให้พักทหารอยู่ริมชายเขานั่นแหละแล้วก็ใช้กวนอูเนี่ยคุมทหารไปเสาะหาเตียวหุยสิด้วยทราบเพียงว่าเตียวหุยก็ไปตกอยู่ในวงล้อมของทหารโจโฉแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดทีนี้กล่าวข้างฝ่ายเตียวหุยขณะที่เราปีส่งให้ไปช่วยป้องกันกองเสบียงนะก็ไปป้องกันไม่ทันเตียวหุยช้าไปหรือจะเรียกว่าเราปีรู้ช้าจึงสั่งการช้าเตียวหุยไม่ทันช่วยป้องกันเสบียงไม่ทันแฮหัวเอียนคือโจโฉนี่เหนือกว่าส่งแฮหัวเอียนมาตีเอาเสบียงและก็ฆ่ากงเต๋าได้เสียก่อนแล้วครั้นเตียวหุยมาถึงก็ได้รบพุ่งกับแฮหัวเอียนเป็นสามารถละแฮหัวเอียนน่ะต้านทานฝีมือเตียวหุยไม่ได้แฮหัวเอียนก็พาฐานหนีไปแต่แฮหัวเอียนก็กระทำการของตนได้สำเร็จคือตีเอาเสบียงไปได้แล้วก็ฆ่ากงเต๋าได้แต่แฮหัวเอียนต้านทานฝีมือเตียวหุยไม่ได้กดจริงก็พาฐานหนีไปเตียวหุยก็ติดตามข้ามเขาไปหลายตำบลละคือเจ้าเตียวอิเต้นี่จอมุทะลุก็ลุยรบเลอะไม่รู้เรื่องเหมือนกันติดตามตีไปรบฝ่ายว่าแฮหัวเอียนน่ะหนีก็ไปพบกับงักจิ้นคุมฐานอยู่เป็นอันมากไปพบพวกเดียวกันเข้าก็สมทบกำลังเข้าด้วยกันแล้วก็พางักจิ้นตลบหลังมาพบเตียวหุยก็รบพุ่งกับเตียวหุยเป็นสามารถทีเดียวแฮหัวเอียนกับงักจิ้นคุมฐานล้อมเตียวหุยไว้เป็นหลายชั้นและฐานเตียวหุยซึ่งหนีมานั้นมาพบกวนอูเข้าทหารของเตียวหุยที่หนีออกมาได้มีพวกนี้มาพบกับกวนอูที่เราปีใช้กวนอูไปตามเตียวหุยทหารของเตียวหุยก็เอาเนื้อความไปบอกแก่กวนอูว่าเจ้าเตียวอีเต้หุยน้องท่านถูกแฮหัวเอียนงักจิ้นล้อมอยู่กวนอูได้รู้ความงั้นก็ตกใจค่อยทหารนั่นแหละนำไปยังที่ที่เตียวหุยถูกล้อมเมื่อไปถึงกวนอูก็ขับม้ารำง้าวเข้าไล่ฆ่าฟันทหารโจโฉล้มตายเป็นอันมากทีเดียวกวนอูนี่บุกบทรบก็มุทะลุดุเดือดไม่ต้องฟังเพลงกันแล้วแห่หัวเอียนกับงักจิ้นออกมาประทะกับกวนอูแต่ก็ต้านทานฝีมือกวนอูไม่ได้นั่นประการหนึ่งกับเจ้าเตียวอีเต้หุยรู้ว่ากวนอูมาช่วยตนก็รุกตะลุยออกมาอีกแห่หัวเอียนงักจิ้นทานกำลังเจ้าสองพี่น้องไม่ได้ก็พาฐานที่เหลือหนีไปเป็นอันว่ากวนอูมาพบเตียวหุยเรียบร้อยช่วยเหลือแหวกวงล้อมได้สำเร็จก็พาเตียวหุยและฐานบวงกลับมาหาเล่าปีแล้วก็บอกว่ากงเต๋าน่ะถูกแฮหัวเอียนฆ่าตายเสียแล้วเสบียงก็ถูกชิงไปหมดสิ้นแล้วก็เล่าถึงการสู้รบทั้งสิ้นทั้งปวงให้เล่าปีฟังทุกประการขณะนั้นก็พอดีทหารเข้ามารายงานกับเล่าปีว่า
โจโฉคุมฐานตามมาเป็นอันมากเหล่าปีได้แจ้งไม่ค่อยซุนเขียนคุมครอบครัวล่วงหน้าไปก่อนบัดนี้เหล่าปีรวมกันได้แล้วทั้งเหล่าปีกวนอูเตียวหุยและจูล่งก็คุมฐานที่เหลือประมาณ1,000ป้องกันมาข้างหลังให้ครอบครัวไปข้างหน้าโดยมีซุนเขียนคุมไปฝ่ายโจโฉก็ติดตามมาถึงชุมนุมของเหล่าปีครั้นไม่เห็นเหล่าปีโจโฉก็พาฐานกลับค่ายในขณะเมื่อเหล่าปีหนีมานั้นน่ะก็ไม่ได้รู้แหล่งแห่งทางแล้วไม่ได้รู้ระว่าทางไปไหนตำบลใดอย่างไรก็หนีให้พ้นจากอำนาจโจโฉให้จงได้เท่านั้นเองอุตส่าห์เลี้ยวลัดเสาะสาสางหาทางไปจนถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งก็ถามชาวบ้านว่าแม่น้ำเนี่ยชื่อแม่น้ำอะไรชาวบ้านก็บอกว่าแม่น้ำเนี่ยชื่อแม่น้ำฮั่นกังทางเนี่ยไปตลอดไปจนถึงเมืองเกงจิ๋วนี่เป็นทางไปถึงเมืองเกงจิ๋วได้เหล่าปีพอรู้ทางแล้วก็ให้ครอบครัวทหารหยุดพักใกล้ฝั่งแม่น้ำชาวบ้านทั้งปวงก็ให้มีความสงสารด้วยเหล่าปีอดอยากมาก็ชวนกันเอาข้าวสุกรเป็ดไก่มาให้เหล่าปีเป็นอันมากเหล่าปีก็มีความยินดีก็เอาข้าวของที่พอจะมีอยู่เป็นการตอบแทนไปบ้างตามสมควรแล้วก็เอาของที่ชาวบ้านให้มานั่นแหละแจกจ่ายแก่ฐานทั้งปวงได้พอเลี้ยงดูกันเหล่าปีนั้นก็ทอดใจใหญ่ด้วยทุกข์แล้วก็ว่าแก่คนทั้งปวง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 ด้วยทุกข์